ประตูไม้กั้น SIT หมู่บ้านกุณธนารู้สึกว่าไฟตู้ช่างยังช่างไฟยังน่าจะเดินยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่มั้งครับจะช่างไฟเดี๋ยวมาติดตัวไฟเงินทั้งหมดเงินไฟช่างวันก่อนเจอช่างไฟอยู่แกบอกว่าให้ใช้ไฟอันนี้ก่อนแกคงมาเดินไฟให้ช่างไปกั้นทำงานได้เปล่าครับเปล่าเดี๋ยวแกต้องเติมใหม่ใช่เซนเซอร์กันไม้ตีรถครับป๋าเวลาฝนรถวิ่งผ่านเนี่ยแค่ไม่รู้ว่าเวลาฝนลงก็มาฝนลงก็เป็นคนเดินผ่านป๋าลองครับเดินผ่านเพราะกันไม้ตีรถครับผมวันนี้ไว้สำหรับเปิดยิงเปิดใช่ครับเอาไว้เปิดเป็นก็เปิดอยู่ก็ไม่ต้องใช้ก็วิ่งเข้าเลยก็จะได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับป๋าอันนี้ของยามมันต้องมาซื้อเดี๋ยวมันต้องซื้อ